สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องจิตของผู้มีบุญมากเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับต่อนนี้ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่ บุคคลผู้ไม่สำรวมจิตใจย่อมถูกพญามัจจุราชมันยึดเอาชีวิตนี้ไว้ไม่ให้หนีจากโลกอันนี้ไปบุคคลที่ไม่ควรชื่นชมยินดีอยู่กับโลกอันนี้เพราะเต็มไปด้วยภัยพิบัติอันตรายต่างๆโลกอื่นปราศจากภัยอันตรายมีอยู่โลกแห่งพระนิพพานได้ชื่อว่าเป็นการพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงดังนั้นเราพึ่งปฏิบัติมุ่งต่อพระนิพพานโดยตรงถ้าหากว่ายังไม่บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันนี้ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ได้ความสุขสูงกว่านี้บุญกรรมนี่มันยุติธรรมใครทำความดีมากสั่งสมบุญกุศลไว้มากเท่าใดบุญกุศลมันก็อำนวยความสุขให้มากเท่านั้นไม่ใช่บุญกุศลมันสำเร็จด้วยการอ้อนวอนมันสำเร็จด้วยการลงมือกระทำการกระทำนั่นแหละมันก่อให้เกิดอะไรต่ออะไรขึ้นมาเมื่อทำดีมันก็ก่อให้เกิดผลดีขึ้นมาแก่ผู้กระทำทำใจให้เบิกบานผ่องใสถ้าทำชั่วผลแห่งความชั่วมันก็ปรากฏในใจทำใจเศร้าหมองขุ่นมัวหาความสุขไม่ได้อันนี้ทุกคนนะในเมื่อยังสร้างบุญกุศลไม่เต็มมันก็จะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของมัจจุราชคือความตายหนีไปที่ไหนก็ไม่พ้นแม้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์มัจจุราชมันก็ตามไปสวรรค์ไปเกิดอยู่ในพรหมโลกมัจจุราชมันก็ตามไปสู่พรหมโลกนู่นแต่มันให้โอกาสอยู่ได้นานกว่าเกิดเป็นมนุษย์นี่เพราะเนื่องจากว่าคนมีบุญมากพอสมควรก็จึงได้ไปเกิดสวรรค์หรือพรหมโลกถ้าบุญไม่มากสมควรแล้วจะไปสวรรค์ก็ไม่ได้อย่าไปเข้าใจว่าการไปสวรรค์นั้นไปได้ง่ายๆเหมือนอย่างบุคคลบางคนมีความคิดเห็นถ้าสร้างบุญกุศลไม่เพียงพอมันก็ไปไม่ถึงอุปมาเหมือนอย่างบุคคลผู้ท่องเที่ยวอยู่ในโลกนี้แหละจะไปทางไกลอย่างนี้นะถ้าเงินไม่พอ
ค่าพาหนะมันก็ไปไม่ได้เขาก็ไม่รับเอาเพราะอย่างนั้นเนี่ยผู้นั้นต้องหาเงินค่าพาหนะให้ได้เพียงพอซะก่อนเขาจึงอนุญาตให้ไปได้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลที่จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้ได้มันก็ต้องอาศัยบุญบารมีการสั่งสมบุญบารมีให้มากขึ้นโดยลำดับถ้าเป็นผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็เริ่มต้นแต่การให้ทานมาเมื่อศรัทธาการให้การบริจาคมันแก่กล้าเข้าไปมันก็บันดาลให้อยากรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เมื่อมารักษาศีลห้าไปได้แล้วเห็นคนอื่นเขารักษาศีลอุโบสถก็มีศรัทธาแรงกล้าเข้าวัดไปรักษาอุโบสถสมทานเอาชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเอารักษาศีลฟังธรรมเท่านั้นแล้วบุญอันนั้นมันก็บันดาลให้อยากภาวนาอยากสงบอยากทำใจสงบระงับมองเห็นว่ามันเป็นสุขสบายดีเพราะเมื่อใจสงบแล้วไม่มีกังวลอะไรในโลกนี้หรือโลกใดๆก็ตามเมื่อผู้ใดทำใจสงบลงไปแล้วใจของผู้นั้นก็เป็นกลางอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ติดไม่คล้องอยู่กับโลกใดๆแต่มันก็เป็นไปชั่วระยะที่ใจสงบอยู่นั้นคันเมื่อจิตถอนออกมาจากสมาธิแล้วมันก็มายึดอะไรต่ออะไรอยู่นั่นแหละในเมื่อยังละอุปทานไม่หมดแต่ก็ยังดีกว่าที่บุคคลไม่ทำใจสงบเสียเลยผู้ที่ไม่ทำใจสงบเสียเลยนั่นน่ะมันหาความสบายไม่ได้เลยจิตเลื่อนลอยเมื่อจิตเลื่อนลอยแล้วการทำการพูดอะไรก็เลื่อนลอยไปตามกันไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยแม้ผู้ครองเรือนก็จะทำตนให้เป็นหลักเป็นฐานไม่ได้มีแต่หลักลอยอยู่นั้นอย่างบางคนน่ะจะหาเงินมาสร้างบ้านเรือนอันถาวรอยู่กับเขาก็ไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาอัดอั้นตันปัญญาทั้งเกียจคร้านด้วยร่างกายก็อ่อนแอด้วยอะไรหมดนี้นั่นแหละคนไม่มีปัญญาคนไม่ทำความเพียรไม่ละกิเลสให้เบาบางออกไปจากจิตใจกิเลสมันทำใจให้เลื่อนลอยนั่นบุคคลผู้ฉะนั้นทำความดีอะไรก็ไม่ได้จะเอาดีในการครองเรือนก็เอาดีกับเขาไม่ได้เพราะใจลอยลงมือทำอะไรไปถ้ามันยุ่งยากบ้างทีนี้ไม่เอาแล้ววางมือแล้ววางจากการงานอันนี้เอาไปจับงานใหม่เข้าไปพอมันยุ่งยากก็ทิ้งบุคคลเช่นนี้ตั้งตัวไม่ได้เลยให้พากันเข้าใจการที่บุคคลเราตั้งตัวได้เป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดีก็เพราะการฝึกใจให้หนักแน่นให้ตั้งมั่นนี่แหละเป็นนักบวชจะประพฤติพรหมจรรย์ไปได้ก็เพราะอาศัยการฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปเ
มื่อมองเห็นความสงบแล้วมันก็อยู่แล้วคนเราเพราะอยู่ที่ไหนก็ต้องการความสงบสุขนี่เมื่อมันได้ความสงบสุขอยู่ในเพศนักบวชอย่างเช่นนี้มันก็พอใจอยู่ในเพศนักบวชนี้ถ้ามันได้รับความสงบสุขอยู่ในเพศคฤหัสถ์มันก็อยู่ในเพศคฤหัสถ์นั้นทำมาหาเลี้ยงชีพไปมันก็พอเป็นไปได้ขอให้ใจนี่มันตั้งมั่นลงไปสู่ต่อคุณงามความดีก็แล้วกันดังนั้นน่ะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนคนทุกชั้นทุกประเภทสรุปลงแล้วก็เรียกว่าสอนให้ละความชั่วสอนให้ทำความดีสอนให้ชำระจิตใจที่เศร้าหมองให้ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสบาปธรรมต่างๆนี่ตามคำสอนนี่แสดงว่าบุคคลผู้ไม่ภาคเพียรไม่ยามชำระจิตใจของตนแล้วพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลยก็ล่องลอยอยู่ในวัฏสงสารอันนี้แหละเหตุที่มันละความชั่วออกจากกายวาจาใจไม่ได้ก็เพราะมันติดความสุขชั่วคราวความสุขชั่วคราวนี่แหละมันล่อจิตให้ติดอยู่ในทุกข์คนส่วนมากไม่รู้ไม่พิจารณาเลยพอได้พบกับความสุขชั่วคราวอันนั้นก็ติดแน่นเลยทีเดียวพอใจมากความสุขในการมีผัวมีเมียความสุขในการหาเงินหาทองได้ความสุขในการที่มีลาภมียศได้รับความสรรเสริญเยินยอจากคนหมู่มากอย่างนี้นะมันก็เป็นความสุขอันหนึ่งอันนี้แหละความสุขเหล่านี้มันเป็นเครื่องล่อให้ติดอยู่ในวัฏสงสารอันนี้ว่าอย่างทำดีตายแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเมื่อเป็นคนมาแล้วก็มาทนทุกข์ทรมานแสวงหาปัจจัยสี่เลี้ยงรูปกายอันนี้อยู่อย่างชาติปัจจุบันนี่แหละทุกคนก็คงเห็นนะถ้าเป็นคฤหัสถ์นั้นการทำการทำงานอะไรก็เพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารผ้านุ่งผ้าห่มที่อยู่อาศัยยุกยาแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่นี้แหละการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ดีแต่วันนี้คนผู้มีบุญน้อยมันแสวงหาก็ได้แต่น้อยคนผู้มีบุญมากการแสวงหาของเขาก็ได้มากเพราะบุญหนุนหลังบุญที่ทำมาแต่ชาติก่อนนั่นนะมันหนุนอยู่เบื้องหลังมันทำให้การงานที่ทำนั้นลุล่วงไปด้วยดีไม่ค่อยมีอุปสรรคขัดข้องเท่าไรอันนี้คนส่วนมากก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วบางทีก็อาจจะวิจารณ์กันก็ได้เทศทีไรก็พูดถึงแต่เรื่องบุญเก่ากรรมเก่าก็ลองนึกดูเหตุผลสิท่านที่ได้เกิดเป็นคนมานี่เกิดมาลอยๆหรือว่าไงโดยไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยอย่างอื่นเหลือ
มันเกิดมาเองเท่านั้นเหรอถ้าตอบปัญหาข้อนี้ได้มันก็รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถ้าตอบไม่ถูกตอบผิดมันก็ผิดไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสความเห็นของคนบางจำพวกนั่นน่ะบางพวกก็เห็นว่ามันเกิดมาลอยๆโดยไม่มีเหตุปัจจัยอะไรนำมาเกิดชีวิตนี้นะมันเป็นอย่างนั้นเห็นกันไปอย่างนั้นคนเหล่านี้แหละมันไม่ละความชั่วทำความดีอยากทำอะไรก็ทำตามชอบใจของตนเองก็ถือว่าทำแล้วไม่เป็นอันทำไม่มีผลตอบสนองมันเห็นไปอย่างนั้นบางพวกก็เห็นว่าตายแล้วศูนย์เมื่อเห็นว่าตายแล้วศูนย์บุญบาปมันก็ไม่มีนะก็สนุกทำสิ่งที่ตนต้องการจะเป็นบาปก็ไม่มีจะเป็นบุญก็ไม่ใช่เพราะตายแล้วมันศูนย์มันไม่เป็นบุญเป็นบาปอะไรเพราะฉะนั้นจึงสนุกทำความชั่วสนุกเพลิดเพลินในกามคุณบางคนก็เห็นว่าชีวิตนี้หมายเอาดวงจิตนี่แหละมันเที่ยงมันยั่งยืนมันเล่ร่อนไปในสงสารอันนี้โดยไม่มีเหตุปัจจัยอะไรนำไปมันไปเองมันท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้นานเข้าแล้วมันก็บริสุทธิ์ไปเองมันนี่ในตำราท่านกล่าวไว้นะความเห็นทั้งหมดเหล่านี้นะมันล้วนตั้งแต่ทำให้คนเรานั้นทำความชั่วได้ทั้งนั้นเลยมีแต่ความเห็นมีจำพวกหนึ่งที่เห็นว่าความสุขความทุกข์เกิดแต่เหตุภายในได้แก่กรรมการกระทำของคนเราไม่ใช่ว่าชีวิตนี้ไม่มีเหตุปัจจัยการกระทำในอดีตหนหลังชาติหลังนู่นมันก็ตามส่งผลมาในชาตินี้การกระทำในชาตินี้มันก็ตามส่งผลไปในชาติหน้าต่อไปเหมือนลูกคลื่นในมหาสมุทรทะเลมันซัดต่อกันไปจนถึงฝั่งอย่างนี้แหละอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละกรรมคือการกระทำของคนเรานี่นะมันย่อมส่งชีวิตนี้ให้ต่อกันไปเรื่อยๆไปผู้ใดทำกรรมชั่วมันก็ส่งต่อให้ไปสู่ทุกข์เสวยทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นหมดเขตของกรรมชั่วแล้วเอากรรมดีที่ทำไว้แต่ก่อนนั้นมันก็ให้ผลพอเกิดเป็นคนมาอีกเกิดเป็นคนมาแล้วถ้าได้ไปคบกับคนพาลเข้าคนพาลก็พาทำกรรมชั่วเข้าไปอีกตายแล้วก็ไปไหม้อยู่ในนรกอบายภูมิถ้าได้ไปคบคนดีนักปราชญ์บัณฑิตคนยังชั่วหน่อยนักปราชญ์จะชักชวนให้ละความชั่วทำความดีก็จะได้ทำความดีไปกับนักปราชญ์เว้นจากการกระทำความชั่วชีวิตของผู้นั้นก็ค่อยดีขึ้นบัดนี้นะชาตินี้ทำความดีไปแล้วบาปกรรมที่มันให้ผลมาแต่ก่อนหมดลงบัดนี้มีแต่ความดีล้วนๆติดตามไปหมดอายุสังขารในโลกนี้แล้วกรรมดีนั้นมันก็ตามไปสู่ที่สุขสบายไปเกิดในที่สุขสบาย
เมื่อกิเลสยังไม่สิ้นนะมันเป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเรามันจะก้าวหน้าไปได้ก็เพราะการละความชั่วนี่เองเนี่ยออกจากกายวาจานี่ให้มันหมดไปสิ้นไปจริงๆแล้วพยายามทำแต่ความดีใส่ตัวเองเรื่อยไปเช่นนี้ชีวิตมันจึงก้าวหน้าไปได้ให้พากันพิจารณาให้ดีคำว่าทำความดีนี่มันมีความหมายกว้างทำความดีแต่อย่างต่ำจนถึงอย่างสูงนั่นเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าการทำความดีนี่หมายเอาแต่การกระทำความดีขั้นต่ำๆเท่านี้ไม่อย่างนั้นเช่นเป็นนักบวชรักษาศีลสำรวมในวินัยให้บริสุทธิ์ด้วยดีได้แล้วก็ฝึกทำสมาธิหัดนั่งเพ่งกรรมฐานเป็นอารมณ์จนว่ากรรมฐานปรากฏในใจแจ่มแจ้งขึ้นมาแล้วจิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้จิตมันรวมลงสงบอยู่นั่นก็ยังไม่พอต้องเจริญปัญญาเข้าไปอีกเมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นแล้วมันก็มาสอนจิตนี่แหละสอนจิตนี่ให้ละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันก็มายากกับความยึดถือนี่แหละบุคคลผู้ปัญญาไม่ถึงก็ไม่รู้ว่าตนจิตของตนมันยึดถืออะไรต่ออะไรไว้ไม่รู้เลยนะคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ทราบจะละอะไรกันก็เลยอยู่ไปตามยถากรรมโดยยึดขันธ์ห้านี้เป็นที่อยู่ที่อาศัยทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างไปอย่างนั้นแหละคนเราส่วนมากนะคนส่วนน้อยที่มารู้ความหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อที่ว่าปัญจุปาดานขันธาดุข่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นทุกข์มาถือเอาหลักนี้นะเอาจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตยึดถือขันธ์ห้ารู้ได้ไม่ยากเวลาประสบกับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขึ้นมาก็กังวลกังวายกลัวล้มกลัวตายเนี่ยอยู่เป็นสุขไม่ได้เลยนั่นเนี่ยหรือไม่ฉะนั้นก็ใครมาตำหนิตีเตียนมาดุด่าว่ากล่าวเช่นนี้เข้าก็อดรนทนไม่ไหวก็ด่าตอบก็โต้ตอบกันไปในทางที่ไม่ดีเพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะมันหวงขันธ์ห้านี่แหละมันไม่ปรงไม่วางดังนั้นเมื่อใครมาตำหนิตีเตียนไม่พอใจถ้าใครมาสรรเสริญเยินยอเช่นนี้ก็พออกพอใจนั่นในลักษณะของจิตใจที่มันยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันมีลักษณะอาการอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพิจารณาใจตัวเองเหตุที่มันมาอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่มาทนทุกข์ทรมานอยู่กับขันธ์ห้านี้ขันแล้วก็ขันเล่าก็เพราะว่าจิตนี้มันไม่มีความเพียรที่จะมาปรงมาวางขันธ์ห้านี้เลยเกิดไปชาติใดก็มีแต่ยึดถือขันธ์ห้านี้ไว้แล้วก็เพียงแค่ว่าทำบุญทำทานไปตามประเพณีนิยมไปเท่านั้นอันจะไปนั่งสมาธิภาวนา
ฝึกใจให้สงบแล้วใช้ปัญญาสอนจิตนี้ให้ปรงให้วางขันธ์ห้าลงอันนี้มันก็ทำไม่ได้มันไม่สนใจซ้ำเลยแล้วอย่างนี้จะไม่ให้คนเรานั่นนะเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้ได้อย่างไรล่ะนั่นนะมันก็ต้องเป็นทุกข์แน่นอนแหละเพราะว่าเกิดมาอาศัยโลกนี้แล้วไม่เบื่อโลกอันนี้เลยไม่เพียรไม่ยามปรงวางขันธ์ห้านี้ลงเลยขาดความเพียรความพยายามปล่อยชีวิตอยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆอย่างนี้แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ง่ายๆอย่างไรอ่ะฉะนั้นผู้ใดอยากพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะสงสารอันนี้ไปแล้วก็ให้พึงภาคเพียรพยายามนั่งสมาธิภาวนาเข้าไปแล้วปรงสังขารนามรูปอันนี้ลงโดยที่เราไม่ได้ถือว่าเป็นของของเราเป็นของที่เกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยคืออวิชชาตัณหากรรมอาหารที่มันเกิดมาอย่างนี้ก็เพราะจิตไม่เบื่อไม่หน่ายจิตไม่ปรงไม่วางแต่ก่อนนู่นแหละเมื่อจิตไม่ปรงไม่วางขันธ์ห้านี่แล้วมันก็ใช้ขันธ์ห้านี่ทำดีบ้างทำชั่วบ้างกรรมดีกรรมชั่วนี่ก็เลยนำจิตวิญญาณให้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปอาศัยขันธ์ห้านี่ขึ้นมาขันธ์ห้านี่ก็ได้มาจากมารดาบิดารูปกายนี่นะได้มาจากมารดาบิดามาจากธาตุของมารดาบิดาโดยมีบุญกุศลเป็นเครื่องตกแต่งให้เป็นรูปลักษณะอาการอย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนกับรูปกายของคนทั่วๆไปเนี่ยมูลเหตุที่จะต้องมาบ่นทุกข์กันอยู่ในโลกสงสารอันนี้นะก็เพราะไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทำใจให้สงบตั้งมั่นไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจิตมันจึงได้หลงยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ล่ำไปชาติแล้วก็ชาติเล่าอยู่อย่างนี้แหละอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้ใดเกียจคร้านภาวนาไม่นั่งสมาธิภาวนาเพ่งลมหายใจเข้าออกไม่น้อมนึกถึงคุณพระรัตนกรัยเป็นที่พึ่งจิตใจมันก็ยิ่งห่างเหินจากคุณแก้วสามประการนี้ไปผู้นั้นชื่อว่าไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐมันก็ย่อมไปเกิดที่ทุกข์ที่ยากที่ลำบากเนี่ยบุคคลไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกคนไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ทำไมยังว่ามันจำเป็นก็เพราะว่าเมื่อบุคคลภาวนาเท่านั้นแหละถึงจะเอาตัวรอดจากทุกข์ไปได้ถ้าใครไม่ไหวพระไม่นั่งสมาธิภาวนาก็จมอยู่ในทุกข์นี้มันก็สะสมเหตุแห่งทุกข์ไว้บัดนี้ทุกข์มันก็ย่อมเป็นผลปรากฏขึ้นในใจนี้เสมอถ้าผู้ใดมาพิจารณาเห็นความทุกข์อันเกิดจากใจมายึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แล้วผู้นั้นก็จะไม่นิ่งนอนใจเลยเพียรพยายามอบรมจิตใจสงบใช้ปัญญาสอนใจของตนให้ปรงให้วางขันธ์ห้านี้ลงใจนี้ถ้าปัญญาไม่สอนแล้วมันไม่มีความเฉลียวฉลาดอะไรมันมองไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารอะไรหรอกที่มันเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารเพราะปัญญามันเกิดแล้วปัญญาเนี่ยมาสอนจิตให้เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนี่ให้เห็นว่าขันธ์ห้าที่จิตอาศัยอยู่ภายในนี่ก็เหมือนกัน
นอกขันธ์ห้านี้ออกไปรอบล้อมรอบกายอันนี้อยู่นี่ก็เหมือนกันมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นจิตที่มาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี้มันถึงเป็นทุกข์เดือดร้อนนั่นแหละเพราะมันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมันมีเกิดแล้วมันมีแปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นเหตุนั้นมันถึงเป็นทุกข์นั่นแหละจิตที่มาอาศัยอยู่นี่นักปราชญ์ผู้มีปัญญามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระองค์พิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการย่อมเห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆการมาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี่ใครเป็นทุกข์ล่ะก็ดวงจิตนั่นแหละไม่ใช่อย่างอื่นแล้วร่างกายนี้ถ้าปราศจากดวงจิตนี้แล้วมันไม่รู้จักร้อนรู้จักหนาวไม่รู้จักเจ็บจักปวดอะไรหรอกมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนกล้วยที่เขาตัดทิ้งไว้บนดินหมู่นั้นใครเจ็บฟักฟันบั่นทอนยังไงมันก็ไม่เจ็บไม่ร้องครวญครางอะไรเลยซากศพคนที่ตายแล้วจิตวิญญาณออกจากร่างแล้วจริงอยู่เราไม่ได้ทำอะไรให้ใครมารุมกัดกันกินอย่างนี้มันก็ไม่ร้องครวญครางไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนั่นแหละเราพิจารณาให้มันเห็นทีนี้ถ้าว่าจิตยังคลองอาศัยอยู่อย่างนี้นะแม้อะไรมาถูกน้อยหนึ่งมันก็เจ็บเป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พิจารณาให้มันเบื่อมันหน่ายต่อความทุกข์ในขันธ์ทั้งห้านี้ดังที่ในลักษณะ3ประการที่ท่านเรียกว่าติลักขณสูตรพระองค์ทรงแสดงไว้เมื่อใดผู้มีปัญญามาพิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็คลายความกำหนัดยินดีลงนั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์เมื่อใดผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงนี้ว่าเป็นทุกข์ทนยากลำบากเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ข้อนั้นเป็นทางอันบริสุทธิ์เมื่อใดผู้มีปัญญาทั้งหลายพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นอกุศลเป็นอัพยากตาธรรมทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเลยอย่างนี้นะอันนี้ก็เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วย่อมเบื่อหน่ายก็เบื่อหน่ายสิเพราะว่ามองดูแล้วมันไม่มีอะไรที่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของตนเลยสิ่งใดมันไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงอยู่งั้นแม้จะไปดูแลรักษาดัดแปลงให้มันเที่ยงยั่งยืนตลอดไปไม่ได้เลยเมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็แปรผันหวั่นไหวทนทุกข์ทนได้ยากลำบากเหตุที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละทำไมมันจึงแปรปรวนมันจึงทุรนทุรายก็เพราะมันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่ของเราของเขาอะไรเลยขันธ์ห้านี่มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังเหตุดังนั้นมันถึงเป็นทุกข์บุคคลผู้ยึดมั่นถือมั่นในของไม่เที่ยงนะมันจึงได้เป็นทุกข์นั่นแหละดังนั้นปัญญาเนี่ยสอนใจให้ปล่อยให้วางลงไปอย่าไปถือมั่นในขันธ์ห้านี่
เวลาขันธ์ห้านี่มันเป็นปกติสุขกินได้นอนหลับก็ดีอกดีใจนั่นความยึดถือนะลักษณะของความยึดถือเป็นอย่างนั้นแล้วก็เกียจคร้านทำความดีแบบนี้นั่นคนผู้หลงยึดหลงถือขันธ์ห้าเวลาขันธ์ห้ามันสบายก็สนุกกินสนุกนอนสนุกเล่นไม่อยากใช้ขันธ์ห้านี่ทำการทำงานอะไรเห็นว่าอยู่อย่างนี้เป็นสุขสบายดีไม่นึกถึงอนาคตแห่งชีวิตว่ามันจะเป็นไปยังไงลักษณะของบุคคลผู้ไม่เห็นทุกข์เห็นภัยผู้ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันแปรสภาพไปทั่วเลยนะทำให้คนเกียจคร้านไม่ขยันหมั่นเพียรในการละความชั่วทำความดีมันก็เกิดจากจิตใจที่มายึดขันธ์ห้านี่แหละถ้าผู้ใดมาพิจารณาเห็นว่าจิตที่มายึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนี้นะมันจะเป็นทุกข์ตลอดไปในภพในชาติเพราะมันยึดมั่นในขันธ์ห้าแล้วมันไม่ทำความดีอะไรมันไปทำด้วยความชั่วอย่างนี้นะเพราะว่าใจมันไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมันหลงนี่มันไม่รู้แจ้งนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังได้ใช้ขันธ์ห้านี้ทำความชั่วโดยกายวาจากรรมชั่วมันก็เลยติดสอยห้อยตามอำนวยผลให้เป็นทุกข์ไปในสงสารนี่ต้องคิดให้มันเห็นเนี่ยว่าคนเราถ้าบุคคลมาเห็นแจ้งในขันธ์ห้านี้ว่าไม่ใช่ของเราจริงจังอะไรอย่างนี้ละเห็นแจ้งโดยปัญญาแล้วแต่ว่ามันก็ยังละไม่ขาดอยู่นั่นแหละแต่เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนั้นแล้วมันเพียรพยายามนี่แบบนี้นะเพียรพยายามภาวนาทำใจสงบอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วสอนจิตนี้เสมอไปสอนให้มันลงให้มันวางไม่เป็นถือมั่นเอาใครด่าว่าตีเตียนมาก็อดกั้นทนทานเอาไม่ตอบไม่โต้เพราะว่าถ้าไปตอบโต้เข้าไปก็แสดงถึงความถือมั่นแล้วถ้าไม่ตอบไม่โต้แล้วน่ะแสดงว่าลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้านี่ลงมาไปตามธรรมชาติของมันไม่ใช่ของเราของเขาอะไรใครจะสรรเสริญก็ตามใครจะนินทาว่าร้ายก็แล้วแต่นี่สำหรับผู้ที่เห็นภัยในความยึดถือนะผู้เห็นภัยในวัฏสงสารอันนี้นะมันก็ย่อมมีความเพียรบากบั่นมั่นหมายฝึกจิตอันนี้ให้มันปรงมันวางให้มันพ้นไปจากความทุกข์ในโลกนี้จุดมุ่งหมายของคำสอนของพระพุทธเจ้านะมีอย่างนี้ดังนั้นเมื่อผู้ใดได้ยินได้ฟังแล้วขอให้น้อมเอาไปพิจารณาถ้าเห็นตามก็ลงมือทำความเพียรอย่าได้ประมาทต่อไปวันพระนี่ในพระพุทธศาสนาท่านถือเป็นเรื่องสำคัญเป็นวันอุบาสกอุบาสิการักษาศีลอุโบสถอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นวันพระภิกษุสงฆ์สวดพระปาติโมกข์เรียกว่าทบทวนพระวินัยสู่การฟังเพื่อไม่ให้ลืมเลือนแต่ว่าถ้าผู้ที่ไม่ได้ดูคำแปลก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะรู้ความหมายเท่าไหร่แหละถ้าได้อ่านมันก็วาดมาแล้วได้ดูคำแปลมามันก็เข้าใจได้แต่ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวช
เราจะต้องเคารพต่อวินัยที่พระศาสดาทรงบัญญัติไว้ตามฐานานุรูปหมายความว่าใครมีหน้าที่รักษาศีลอย่างใดก็ตั้งใจรักษาศีลอย่างนั้นให้บริสุทธิ์ไปมันถึงจะพ้นจากทุกข์ภายในวัฏสงสารนี้ไปได้คนเราที่มันพ้นทุกข์ไปไม่ได้เกิดมาแล้วมีแต่กรรมแต่เวรตามสนองมีแต่ความเสื่อมแห่งชีวิตเจริญมาหน่อยหนึ่งก็กลับเสื่อมลงได้รับความยากลำบากลำบนต่างๆนานาหมู่นี้มันก็ล้วนตั้งแต่บาปกรรมทั้งนั้นแหละมันติดตามมาให้ผลเนื่องมาแต่คนเราไม่ได้สำรวมในศีลให้บริสุทธิ์มาแต่ชาติก่อนบางวันบางคราวก็มีศีลไปบางคราวก็ไม่มีศีลไม่เอาใจจดจ่อให้ต่อเนื่องกันไปคราวใดไม่มีศีลก็แสดงว่าไปล่วงศีลทำบาปคราวใดมีศีลก็หมายความว่าสำรวมกายวาจาไม่ล่วงเกินพุทธบัญญัติที่ได้สมทานแล้วเมื่อมันทำทั้งบุญทั้งบาปอย่างนี้เนี่ยการรักษาศีลมันก็เป็นบุญกุศลน่ะการที่ล่วงละเมิดในศีลมันก็เป็นบาปฉะนั้นเมื่อทำทั้งบุญทั้งบาปอย่างนี้เมื่อหมดอายุสังขารในชาตินั้นบุญบาปก็พาไปเหมือนนี่พาจิตวิญญาณนี่ไปนั่นแหละถ้าหากว่าบุญมีกำลังเหนือกว่าบาปบุญก็นำไปเกิดที่สุขสบายเมื่ออานิสงส์แห่งศีลมันอำนวยผลให้อยู่นั่นมีความสุขความเจริญดีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียนร่างกายทีนี้พอหมดอานิสงส์แห่งศีลนั้นลงไปบาปที่ทำนั้นมันได้ช่องได้โอกาสมันก็ให้ผลสืบต่อมาเนี่ยชีวิตก็เสื่อมโทรมลงไปถึงความวิบัติไปไม่เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญเหมือนแต่ก่อนได้รับความลำบากต่างๆนานามันเป็นอยู่นี่แหละชีวิตของคนเราผู้ไม่สำรวมในศีลให้ติดต่อกันไปทำให้ขาดเป็นบางครั้งบางคราวบางคราวก็สำรวมตนด้วยดีอย่างนี้ต้องให้นึกถึงเรื่องนี้ให้มากการที่ผู้ใดมีชีวิตเป็นมาในโลกนี้ไม่ค่อยได้ประสบภัยพิบัติต่างๆมีความสุขสม่ำเสมอเรื่อยมานั่นแสดงว่ามันไม่มีกรรมไม่มีเวรตามสนองจึงค่อยมีความสุขสม่ำเสมอมาแต่ว่ามีน้อยคนที่สุดจะมีความสุขสม่ำเสมออย่างนั้นนะไม่วิบัติอย่างหนึ่งมันก็อย่างหนึ่งอยู่นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นเมื่อเรามาได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วเรามองเห็นบุญเห็นบาปได้จริงๆแบบนี้ว่าบาปมันมีจริงบุญมีจริงบุญอำนวยผลให้เป็นสุขบาปอำนวยผลให้เป็นทุกข์เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามละเว้นจากสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษนั้นสมทานมั่นในศีลให้เคร่งครัดเข้าไปเมื่อสมทานศีลลงไปแล้วมันจะเกิดขัดข้องในชีวิตบางสิ่งบางอย่างมันจะลำบากลำบนก็ทนเอาไม่เป็นไรให้นึกสอนตนเตือนตนว่าถ้าตนไม่มีศีลทำบาปตายแล้วไปตกนรกน้ำร้อนลวกไฟเผาอยู่นั่นมันยิ่งทุกข์กว่านี้หลายร้อยหลายพันเท่า
ก็เตือนตนอย่างนั้นแหละธรรมดาผู้รักษาศีลเมื่อเกิดขัดข้องอะไรต่ออะไรขึ้นมามันได้รับความลำบากเพราะรักษาศีลอย่างนี้นะเราก็สอนเตือนตนอย่างนี้ไอ้ลำบากอยู่ในโลกนี้นะไม่เท่าไรหรอกไปลำบากอยู่ในนรกอบายภูมินั่นสิมันแสนทุกข์แสนยากสอนตนเตือนตนเข้าไปอย่างนี้มันก็มีกำลังใจที่จะรักษาศีลนั่นไอ้ผู้ไม่รักษาศีลแสดงอาการสนุกสนานไปในโลกแม้จะขัดต่อศีลก็ตามก็ล่วงเกินไปก็ได้ความสนุกสนานเลิศล่าเริงบันเทิงไปชั่วระยะหนึ่งแล้วผลแห่งความไม่เคารพต่อศีลนั่นน่ะมันอำนวยให้ในภายหลังได้ประสบแต่ความทุกข์ดังกล่าวมานั้นดังที่บางคนได้ประสบกับความทุกข์อยู่ในโลกอันนี้แหละมีอยู่ทมไปจะพรรณนาถึงความทุกข์ของมนุษย์แล้วไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะต่างคนต่างทำเหตุแห่งทุกข์มาคนละอย่างเวลามันอำนวยผลให้มันก็เป็นทุกข์ไปคนละอย่างกันไม่เหมือนกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้ใดรู้ตัวแล้วว่าตนนั้นเป็นผู้สำรวมในศีลมาเป็นผู้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษอันใดที่ล่วงล้ำทำมาแต่ก่อนก็อธิษฐานใจละทุกวันทุกคืนไปเมื่อรู้ว่าตนนั้นเป็นผู้มีศีลด้วยดีอยู่มาอย่างนี้แล้วก็พยายามรักษาให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่าให้มันด่างพร้อยอย่าให้มันขาดผู้เคยรักษาศีลห้าเป็นนิจจศีลแล้วก็มารักษาศีลอุโบสถเป็นอติเรกศีลคือวัน8 ค่ำวัน15 ค่ำเดือนดับเดือนเพ็ญถ้าเคยทำมาอย่างนี้ก็พยายามทำต่อกันไปเรื่อยเว้นเสียแต่มันมีอุปสรรคจำเป็นจริงๆก็จึงค่อยยกเว้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็รักษามันแหละอุโบสถศีลแม้อยู่บ้านอยู่ช่องก็รักษาได้ข้อสำคัญเราสำรวมกายวาจาตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ดีอย่าให้ล่วงสิกขาบทพุทธบัญญัติที่ได้สมทานมาแล้วนั้นถ้าสำรวมได้อยู่ในบ้านมันก็เป็นศีลอุโบสถให้ถ้าสำรวมไม่ได้มาอยู่วัดมันก็เป็นศีลอุโบสถไม่ได้แต่ว่าการมารักษาอุโบสถศีลอยู่ในวัดนี่นะมันย่อมจะมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาอยู่ในบ้านเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากชุมนุมชนห่างไกลจากความอึกทึกคึกโครมต่างๆมาอยู่ในที่สงบสงัดมันก็ได้สำรวมกายวาจาใจให้สงบระงับจากบาปจากโทษต่างๆได้ดีถ้าพูดถึงตัวศีลแท้ๆแล้วมันก็คือตัวจิตที่ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจากความชั่วต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้นั่นแหละนั่นแหละตัวศีลนั่นคือตัวเจตนาความคิดความนึกของจิตนะตั้งเจตนาลงว่า1เราจะไม่ฆ่าสัตว์2เราจะไม่ลักทรัพย์3เราจะไม่ประพฤติผิดในกาม4เราจะไม่พูดเท็จ5เราจะไม่ดื่มสุราเมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนนี่การที่เราตั้งจิตเจตนานึกคิดอธิษฐานจิตลงไปอย่างนี้แล้วก็สำรวมระวังไม่ล่วงเกินนะอย่างนี้พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าตัวศีลก็คือตัวจิตที่ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจากความชั่วที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้นั้นตัวศีลไม่ได้อยู่ที่กายที่วาจา
อยู่ที่ใจกายวาจานั้นมันเป็นสื่อทำให้เกิดเป็นศีลขึ้นมาถ้าเราทำดีพูดดีไม่ล่วงเกินพุทธบัญญัติอย่างนี้นะแสดงว่าจิตนั้นวิรัติละเว้นแล้วกายมันจึงเว้นวาจามจึงเว้นตามได้ดังนั้นศีลก็เกิดขึ้นในใจใจก็เป็นผู้มีศีลแล้วบัดนี้นะมันเป็นอย่างนั้นไม่ว่าศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ของภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกันมันก็อยู่ที่เจตนาตั้งจิตเจตนาวิรัติละเว้นนี่แหละสำคัญเพราะฉะนั้นทุกคนให้อธิษฐานในใจลงไว้ว่าเราจะตั้งจิตเจตนาวิรัติละเว้นจากข้อห้ามต่างๆเหล่านั้นเราจะไม่ล่วงเกินให้มันอธิษฐานอยู่บ่อยๆไม่ใช่นั้นมันลืมนะบางคราวมันก็ลืมแหละการที่ท่านแนะนำให้สมทานศีลอยู่เป็นครั้งเป็นคราวนั่นน่ะก็เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้หลงนั่นแหละไม่ให้เผลอไปไม่ให้ล่วงศีลถ้าอยู่เรื่อยๆไปอย่างนี้ล่ะบางทีมันก็เผลอไปเลยเข้าใจว่าตนไม่ได้รักษาอะไรอย่างนี้ศีลก็เลยขาดด่างพร้อยไปนี่ถ้ามันสมทานระลึกได้อยู่เตือนตนเสมอไปได้อย่างนี้มันก็มีศีลสม่ำเสมอไปอันนี้แหละให้ใส่ใจให้มากๆศีลนี่แหละเป็นรากเหง้าของบุญของกุศลทั้งหลายอันส่วนที่เป็นโลกียกุศลก็มีศีลเป็นพื้นฐานที่เป็นโลกุตระกุศลก็มีศีลนี่แหละเป็นพื้นฐานบุญกุศลสองประเภทนี้ถ้าขาดศีลซะแล้วเป็นไม่ได้เจริญงอกงามไปไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจเรื่องศีลให้มากๆเราผู้นับถือพระพุทธศาสนานี่นะการให้ทานนั้นไม่มีปัญหาเมื่อจิตเป็นศีลแล้วมันทั้งมีเมตตาอารีขึ้นมาท่านจึงเรียกว่าศีลธรรมศีลธรรมธรรมนั่นคือเมตตากรุณานั่นสนับสนุนศีลให้บริสุทธิ์ให้เป็นผู้มั่นอยู่ในศีลเพราะเมตตาคำนี้หมายถึงความตั้งใจปรารถนาจะให้ตนและผู้อื่นเป็นสุขทั่วหน้ากันความตั้งใจลงไว้อย่างนี้ท่านเรียกว่าเมตตานะตั้งใจลงว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขทุกข์ทั่วหน้าอย่ามีเวรต่อกันและกันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยต่างก็อยู่ให้อยู่เย็นเป็นสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งสิ้นนั่นเถิดการที่เรานึกคิดอย่างนี้นะท่านเรียกว่าเจริญเมตตากรุณากรุณาแปลว่าความสงสารเมตตาแปลว่าความปรารถนาให้ตนเองและผู้อื่นเป็นสุขทั่วกันไปไม่คิดอิจฉาริษยาให้ใครเป็นทุกข์เดือดร้อนถ้าจิตผู้ใดเป็นอย่างนี้แล้วเรียกว่าเป็นผู้มีศีลธรรมศีลก็มีธรรมก็มีแบบนี้นะเป็นอย่างนั้นศีลก็คือความสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยไม่ล่วงพุทธบัญญัติอย่างที่ว่านั่นแหละธรรมก็คือจิตใจนั้นเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดูสงสารสัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งคนดีทั้งคนชั่วเราตั้งความสงสารไว้ในใจแต่ถ้าคนชั่วมันเหลือวิสัยฝึกฝนอบรมไม่ได้เช่นนี้แล้วเราก็วางอุเบกขาลง
ไม่ต้องไปนั่งวิตกวิจารณ์เสียอกเสียใจกับคนชั่วที่สอนไม่ได้นั้นนึกว่ากรรมของเขา เขามีกรรมเป็นของตนเขากำลังเสวยผลแห่งกรรมที่เขาทำมาเพราะฉะนั้นใครจะไปอยู่เหนืออำนาจแห่งกรรมไม่ได้เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้วก็วางอุเบกขาลงไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปรังเกียจคนมีกรรมมีเวรอย่างนั้นเมื่อเมตตาคิดช่วยเหลือยังไงมันก็ไม่เป็นไปให้แล้วก็วางอุเบกขาลงเข้าใจไหมอย่าไปวิตกวิจารณ์เสียใจคับแค้นใจเกลียดชังอะไรต่ออะไรอย่าให้มันมีในใจนั้นนี่จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปจำได้แต่ตัวหนังสือเฉยๆนั้นไม่ชื่อว่าทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรมต่อเมื่อได้น้อมศีลน้อมธรรมนั้นเข้าไปสู่จิตให้ศีลธรรมมีอยู่ในจิตทุกเวลานาทีไปนั่นแหละจึงชื่อว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรมผู้มีใจตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมอย่างนั้นแล้วก็ย่อมมีใจเบิกบานผ่องแผ้วมีใจหนักแน่นตั้งมั่นอยู่ด้วยดีเพราะว่าศีลธรรมนี่เมื่อมันเกิดขึ้นในใจของใครแล้วตัณหาที่มันรบกวนจิตใจให้ทะเยอทะยานอยากได้อะไรต่ออะไรนั่นมันก็เบาบางลงไปเมื่อคุณธรรมเหล่านี้บังเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็ไม่รุนแรงเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นจิตใจของผู้ฉะนั้นจึงสงบเยือกเย็นหนักแน่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีทีนี้เมื่อใจมันตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นแล้วเราเพ่งจิตเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปนึกเข้าไปหาดวงจิตนั่นว่าจิตนั้นมีศีลมีธรรมอยู่ในใจอย่างนี้นะแล้วก็ไปเพ่งจิตนั้นน่ะอยู่ประคองจิตนั้นไว้ให้มั่นอยู่ในศีลในธรรมยิ่งขึ้นไปเมื่อเราเพ่งอยู่นั้นไม่ถอยจิตนี้มันก็ค่อยรวมเข้าค่อยสงบละเอียดประณีตเข้าไปโดยลำดับถ้าเราเพียงแต่นึกแต่คิดทำความเชื่อเลื่อมใสในศีลธรรมแล้วใจตั้งมั่นอยู่ได้อันนี้มันยังไม่ละเอียดมันยังหยาบอยู่ต่อเมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปแล้วมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างนี้นะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วจิตมันก็คลายความยึดถือทุกอย่างเพราะว่าเมื่อมันเกิดมันดับอยู่เนี่ยจะไปถือมั่นยังไงมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมันย่อมเกิดย่อมดับอยู่นั้นตามเรื่องของมันเราเรื่องอะไรเราจะไปผูกพันกับของไม่เที่ยงอย่างนั้นนี่ต้องสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะเมื่อใจมันมีปัญญาสอนอย่างนั้นแล้วมันก็รู้ตัวเป็นความจริงไปยึดถือสิ่งไม่เที่ยงอยู่นั้นมันก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละปรงเสียเถิดวางเสียเถิดนี่ตนเองหักสอนตัวเองเข้าไปมันก็ปรงวางลงได้นั่นเองจิตก็สงบเข้าไปละเอียดกว่านั้นบัดนี้นั่นเองอิ่มอยู่ภายในจิตใจไม่ต้องการอยากคิดนึกไปไหนบัดนี้มันอิ่มอารมณ์ทั้งหลายแล้วเพราะมองไปไหนก็มีแต่เกิดแต่ดับอยู่อย่างนั้นดังนั้นน่ะมันจึงอิ่มจึงไม่ปรารถนาบัดนี้ก็ปล่อยวางจิตก็เป็นอุเบกขาพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะรู้ตัวเลยว่าจิตเราเป็นอุเบกขาวางเฉยต่อสุขต่อทุกข์ต่อความเกิดความดับของร่างกายอันนี้นี่วางเฉย
แล้วมองเห็นความเกิดความดับความแปรปรวนของร่างกายอยู่อย่างนั้นตามธรรมดาเรียกว่าทำความรู้เท่าอยู่อย่างนั้นไม่หวั่นไหวไปตามมันอันนี้แหละจึงได้เรียกว่าเป็นผู้เจริญสมาธิพร้อมด้วยปัญญาเราไม่ไปสงบอยู่เฉยๆยังใช้อุบายปัญญาสอนจิตนี่ให้ปรงให้วางสังขารนามรูปร่างกายทุกส่วนอันนี้นั่นแหละอย่าไปเสียดายมันนักหนาเราปรงเราวางลงแล้วมันสบายใจดีถ้าไม่ปรงไม่วางแล้วเวลามันวิบัติแปรปรวนไปมันก็เดือดร้อนหลายเป็นทุกข์หลายนั่นแหละถ้าเราปรงวางลงไว้แล้วร่างกายนี้มันก็เป็นอยู่ตามเดิมของมันนั่นแหละมันเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นถ้าใจยึดถืออยู่มันก็เป็นไปตามเรื่องของมันอยู่อย่างนั้นแหละใจนี่จะไปบังคับให้ร่างกายนี่ให้เที่ยงให้ยั่งยืนให้เป็นสุขตลอดไปตามความประสงค์ไม่ได้เลยความจริงมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะก็ขอให้พากันเข้าใจตามเป็นจริงเข้าใจในอุบายฝึกฝนอารมณ์จิตใจอย่างนี้แล้วจำไว้แล้วเอาไปฝึกหัดก็คงจะได้รับความสุขความสงบตามความมุ่งมา่ปรารถนาดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้ทุกขลักษณะของร่างกายมันเป็นได้เพียงลักษณะอาการเท่านั้นแต่ไม่มีผู้เสวยทุกข์นั้นจิตต่างหากเป็นผู้เสวยทุกข์นั้นเราต้องแยกจากกันดูอย่างนี้ดังนั้นถึงร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรวนอย่างไรถ้าจิตรู้เท่าปรงวางตามสภาพจิตก็ไม่หวั่นไหวไปตามร่างกายนั้นมีแต่ร่างกายอย่างเดียวแปรปรวนไปเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ